สวัสดีค่ะมาแล้วจ้าแม่หญิงมาแล้วค่ะมาค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูค่ะค่ะก็จะมีลาดิสกับหัวละพามีแคบหมูค่ะลาดิสเหมือนมันไม่ค่อยนี่เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงแม่หญิงขยับไปนี่ก่อนประมาณนี้ไปกันเลยจ้ะไม่รอช้านะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูอร่อยมากอร่อยอ่ะอร่อยมากเปิดไฟก่อนนะคะอร่อยแซ่บคงก็จะสั่นๆนิดนึงนะคะเพราะว่าแฟนนั่งทำงานตรงนี้เป็นนี่ไปหาน้องไปปีหน้าคอพี่แปนด้วยลูกแซ่บอร่อยอ่ะว่าจะซื้อหลายครั้งแล้วไม่ได้หยุดซื้อสักทีอร่อยมากค่ะดาดีจ้ะ
นี่นะสวัสดีค่ะนี่นะทิชชู่ให้มันอร่อยจ้ะแคบหมูก็อร่อยค่ะแซ่บมากทิชชู่ไม่ได้เอามาของอร่อยต้องกลับไปเยี่ยมอีกไม่แพงค่ะพิเศษ50 บาทเองแซ่บตะเกียบไม่ต้องใช้แล้ว
เผ็ดแสบท้องจ้ะอร่อยยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย เนื้อหมูนุ่มมากเผ็ดแซ่บเผ็ดแซ่บถึงใจทิชชู่เปียกเผ็ดแซ่บถึงใจค่ะทุกคนอร่อยมากอยากได้สูตรเขาจังเลยราดีสนี่มีประโยชน์เยอะนะคะวิตามินเยอะอร่อยมากๆอร่อยอ่ะหมดเกลี้ยงจ้ะโอ้ยเอาไม่ถึงเผ็ดโอเคค่ะงั้นวันนี้แม่หญิงขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะอย่าลืมนะคะแม่หญิงขอฝากช่องฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หญิงทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย